จับสัญญาณการสื่อสารนะครับโดยการใช้ขาลบของโปรบจับไปที่นิวตันแล้วก็บวกก็จับที่สายสัญญาณนะครับเช่นตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงหลังจากเปิดรีโมทขึ้นมาครับก็จะได้สัญญาณการสื่อสารโดยคลื่นทางลบนะครับจะเป็นสัญญาณของตัวนอกส่งไปครับแล้วก็ทางบวกจะเป็นสัญญาณของตัวในครับส่งมาซึ่งโวลต์ที่ได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ50กว่าโวลต์นะครับรูปแบบการส่งข้อมูลนะครับก็ตัวนอกจะส่งไปครับแล้วตัวในก็จะตอบกลับแล้วก็จะเว้นว่างไป1ช่วงเวลาแล้วก็ตัวนอกก็จะส่งไปแล้วก็ตัวในส่งกลับมาครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเราซูมสัญญาณขึ้นมานะครับก็ข้อมูลนะครับอันนี้ตัวนอกส่งครับก็จะเป็นลักษณะ3ข้อมูลนะครับ1 2 3แล้วก็กลับมาเป็น1 2 3